สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมียวบานนะครับวันนี้เราจะมาดูกันว่าพืชชนิดใดบ้างที่ปลอดภัยสำหรับน้องแมวและสามารถปลูกไว้ภายในบ้านได้และพืชชนิดใดที่คุณจะต้องหลีกเลี่ยงให้ห่างจากน้องแมวที่สุดแต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องเหมียวบานไว้ด้วยเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและเคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณเข้าใจน้องเหมียวของคุณมากยิ่งขึ้นก่อนที่จะไปรู้จักกับพืช5ชนิดที่ปลอดภัยและ5ชนิดที่มีพิษกับแมวต้องบอกก่อนว่ายังมีพืชอีกหลายชนิดที่คลิปนี้ไม่ได้พูดถึงซึ่งหากใครที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูรายชื่อของพืชได้ทางลิงก์ใต้ description เลยครับเอาล่ะเรามาเริ่มกันด้วยพืชที่ปลอดภัยสำหรับแมวกันก่อนเลยดีกว่าพืชชนิดแรกที่ปลอดภัยและสามารถปลูกไว้ในบ้านโดยไม่มีพิษต่อแมวก็คือดอกกุหลาบแต่ระวังต้นไม้อื่นๆที่มีชื่อว่ากุหลาบแต่ไม่ใช่กุหลาบด้วยนะครับอย่างเช่นกุหลาบแห่งทะเลทรายหรือที่รู้จักกันในชื่อต้นชวนชมพริมโรสดอกกุหลาบคริสต์มาสและกุหลาบหินเป็นต้นซึ่งกุหลาบแท้ๆนั้นปลอดภัยสำหรับน้องแมวแต่ก็มีข้อควรระวังอยู่บ้างเช่นในกรณีที่คุณนำกุหลาบที่เป็นช่อดอกไม้เข้ามาในบ้านต้องแน่ใจว่าในช่อนั้นไม่มีดอกไม้อื่นๆที่เป็นอันตรายปนอยู่ด้วยตัวอย่างเช่นในช่อดอกไม้หลายๆร้านจะนิยมจัดดอกยิปโซรวมไว้ด้วยถึงแม้ว่ายิปโซจะไม่ถือว่าเป็นพิษต่อแมวแต่ก็มีบางกรณีที่แมวของคุณกินดอกยิปโซมากเกินไปแล้วอาจจะเกิดการระคายเคืองได้เช่นกันดังนั้นคุณควรเช็คให้แน่ใจว่าคุณไม่ได้นำช่อดอกกุหลาบที่ปนกับดอกไม้อื่นๆที่ไม่ปลอดภัยสำหรับแมวมาด้วยอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องคำนึงก็คือหนามของกุหลาบเพราะแมวมีนิสัยอยากรู้อยากเห็นอาจจะโดนหนามกุหลาบตำได้แต่ว่าแมวส่วนใหญ่นั้นไม่ค่อยสนใจดอกกุหลาบเท่าไหร่ทำให้กุหลาบจึงค่อนข้างปลอดภัยครับพืชที่ปลอดภัยชนิดที่2ที่อยากจะแนะนำเพราะกำลังเป็นที่นิยมกันในหมู่นักสะสมไม้อวบน้ำนั่นก็คือฮาโวเทียหรือที่บางคนรู้จักกันในชื่อต้นม้าลายมีลักษณะเป็นใบปลายแหลมและมีติ่งสีขาวๆคล้ายหูดโดยเจ้าฮาโวเทียนั้นปลอดภัยสำหรับน้องแมว 100% เราสามารถปลูกในบ้านได้โดยไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นอันตรายต่อน้องแมวเลยถึงแม้น้องแมวจะไปลองแทะบ้างเล็กน้อยโดยฮาโวเทียนั้นเป็นพืชอวบน้ำที่ไม่ใช่แคคตัสและดูแลรักษาง่ายแถมปลอดภัยสำหรับแมวเพราะไม่ใช่พืชอวบน้ำทุกชนิดที่จะปลอดภัยสำหรับแมวและสามารถปลูกไว้ในบ้านที่มีแมวได้พืชที่ปลอดภัยชนิดที่3คือดอกลิ้นมังกรหรือ Snapdragon โดยปกติแล้วต้นนี้มักจะปลูกไว้นอกบ้านมากกว่าทั้งนี้ดอกลิ้นมังกรหรือ Snapdragon ทุกประเภทนั้นปลอดภัยสำหรับแมวไม่ว่าจะเป็น Snapdragon ทั่วไป Lesser Snapdragon หรือ Wither Snapdragon ก็ตามทั้งหมดนั้นล้วนปลอดภัยสำหรับแมวแปลว่าน้องแมวนั้นแอบแทะพืชชนิดนี้เข้าไปพวกเขาก็จะไม่เป็นอะไรครับพืชที่ปลอดภัยชนิดที่4นั้นค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนี่คือแคทมินท์โดยแคทมินท์นั้นปลอดภัยต่อแมวซึ่งแคทมินท์และแคปนิดนั้นต่างก็เป็นพืชสกุลเนพิต้าแต่มีความแตกต่างกันทำให้อาจจะมีคนเรียก2ต้นนี้สลับกันได้โดยแคปนิดหรือเนพิต้าแคทเทอเรียนั้นมีผลทำให้แมวเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ทำให้พวกเขารู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขขึ้นได้แต่แคทมินท์นั้นมีผลในระดับที่น้อยกว่าและแมวส่วนใหญ่จะไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยข้อแตกต่างอีกข้อของแคทมินท์ก็คือดอกสีม่วงประกายฟ้าที่ดูสวยงามสามารถตกแต่งสวนให้สวยงามได้รวมไปถึงปลูกไว้ในบ้านได้เช่นกันฉะนั้นเราสามารถบอกได้ว่าการปลูกแคทมินท์ไว้นั้นวินวินทั้งเจ้าของและแมวโดยที่แมวเองก็อาจจะได้ประโยชน์จากการเสพแคทมินท์แทนแคทนิปบ้างและคุณก็จะได้ดูต้นไม้ที่สวยงามไปด้วยซึ่งหากใครที่คิดจะปลูกแคทนิปแล้วอาจจะลองดูแคทมินท์ไว้เป็นตัวเลือกก็ได้เช่นกันและพืชที่ปลอดภัยชนิดสุดท้ายนั้นค่อนข้างชัดเจนเพราะมีคำว่าแมวอยู่ในชื่อด้วยนั่นก็คือหญ้าแมวซึ่งหญ้าแมวนั้นจะแตกต่างจากหญ้าสนามถึงแม้จะมีหน้าตาคล้ายกันแต่หญ้าแมวนั้นปลอดภัยและมีคุณค่าทางโภชนาการสำหรับแมวโดยหญ้าชนิดนี้มักจะได้มาจากการเพาะเมล็ดข้าวโอ๊ตข้าวสาลีหรือข้าวบาเล่โดยหญ้าเหล่านี้มักมีลักษณะเป็นใบแหลมที่นุ่มและชุ่มชื้นซึ่งดึงดูดแมวได้ดีข้อดีของการปลูกหญ้าแมวนั้นคือถ้าคุณไม่อยากให้น้องแมวไปแทะต้นไม้อื่นๆในบ้านที่คุณปลูกไว้จนเสียหายการมีหญ้าแมวกระถางเล็กๆไว้จะสามารถช่วยป้องกันไม่ให้ต้นไม้นั้นเสียหายได้
ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการมีหญ้าแมวคือการมีอาหารเสริมที่น้องแมวชอบในบ้านและสุดท้ายการปลูกหญ้าแมวนั้นเป็นเรื่องง่ายและสะดวกมากคุณสามารถหาซื้อเมล็ดพันธุ์หญ้าแมวและชุดปลูกหญ้าแมวได้จากร้านอาหารสัตว์เลี้ยงหรือผ่านทางออนไลน์ได้เช่นกันและการปลูกรวมไปถึงการดูแลรักษาก็ยังทำได้ง่ายอีกด้วยครับมาต่อกันที่พืชที่เป็นพิษต่อแมวกันพืชชนิดแรกนั้นหลายๆคนที่เลี้ยงแมวน่าจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วพืชชนิดนี้ก็คือดอกลิลลี่เช่นดอกลิลลี่อีสเตอร์ดอกลิลลี่ลายเสือดอกลิลลี่เอเชียติกดอกลิลลี่ญี่ปุ่นหรือคาโนโกะยูริล้วนเป็นพิษต่อแมวและเป็นพิษที่ค่อนข้างรุนแรงดอกลิลลี่กับแมวนั้นมีความสัมพันธ์ที่น่าสนใจเราไม่ทราบแน่ชัดว่าทำไมแต่ทุกส่วนของต้นลิลลี่นั้นเป็นพิษต่อแมวอาจทำให้เกิดภาวะไตวายเฉียบพลันได้ดังนั้นหากแมวของคุณกินละอองเกสรใบไม้หรือกีบดอกลิลลี่นั่นอาจทำให้น้องแมวประสบภาวะไตวายเฉียบพลันได้ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากเพราะถึงแม้ว่าน้องแมวอาจจะไม่มาแทะต้นไม้เหมือนกับที่แทะหญ้าแมวแต่ละอองเกสรของดอกลิลลี่ก็ยังเป็นอันตรายน้องแมวอาจจะรับละอองเกสรเข้าไปและประสบภาวะไตวายได้อยู่ดีฉะนั้นนี่ไม่ใช่ต้นไม้ที่ควรมีไว้ในบ้านที่มีแมวเลยครับพืชชนิดต่อไปคือโรโดเดนดรอนหรืออาจจะเรียกว่ากุหลาบพันปีโดยปกติแล้วต้นนี้จะปลูกไว้นอกบ้านและแมวส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยสนใจต้นนี้มากนักแต่ต้นนี้นั้นค่อนข้างมีพิษเพราะโรโดเดนดรอนทุกประเภทจะมีไกลโนท็อกซินซึ่งส่งผลให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนหัวใจเต้นผิดจังหวะความดันโลหิตต่ำและประสาทหลอนได้พืชมีพิษชนิดที่ 3เป็นพืชที่น่าสนใจมากนั่นก็คือว่านหางจระเข้เพราะถึงแม้ว่าเนื้อวุ้นของว่านหางจระเข้นั้นจะปลอดภัยสำหรับแมวและถูกนำมาใช้ในผลิตภัณฑ์สำหรับแมวหลายชนิดเช่นแชมพูผ้าเช็ดทำความสะอาดแต่ว่าน้ำยางที่อยู่ระหว่างผิวใบนั้นไม่ปลอดภัยนะครับเพราะมีสารซาโปนินซึ่งอาจทำให้เกิดอาการท้องร่วงและปวดท้องได้ซึ่งสามารถพูดได้ว่าการปลูกว่านหางจระเข้ในบ้านนั้นไม่ใช่ความคิดที่ดีนะเพราะมีโอกาสที่แมวของคุณอาจจะไปกัดและสัมผัสกับชั้นที่อยู่ด้านในของใบนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณจึงควรหลีกเลี่ยงการปลูกว่านหางจระเข้ไว้ในบ้านที่เลี้ยงแมวพืชชนิดถัดไปที่ควรหลีกเลี่ยงคือกุหลาบหินหรือกาลังโชซึ่งพืชในสกุลนี้นั้นมีมากกว่า125สายพันธุ์และถึงแม้ว่าไม่ใช่ทุกสายพันธุ์จะเป็นพิษต่อแมวแต่ทางที่ดีเพื่อความปลอดภัยแล้วสามารถมองว่าทุกสายพันธุ์นั้นเป็นพิษกับแมวได้เลยโดยเหตุผลที่คุณต้องหลีกเลี่ยงพืชชนิดนี้เพราะว่ามีคาร์ดิแอกไกลโคไซด์ที่หากกินเข้าไปแล้วอาจจะทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับหัวใจได้ซึ่งพืชชนิดนี้นั้นก็นิยมปลูกไว้ในบ้านอีกด้วยแต่สำหรับบ้านที่เลี้ยงแมวควรหลีกเลี่ยงนะครับและสุดท้ายพืชที่คนเลี้ยงแมวต้องหลีกเลี่ยงก็คือดอกเบญจมาศซึ่งดอกเบญจมาศนั้นมีหลายสายพันธุ์บางสายพันธุ์นั้นมีสารไพลิทรินซึ่งสารไพลิทรินนั้นมักจะใช้ในยากำจัดเห็บหมัดสำหรับแมวสารนี้ส่งผลต่อแมลงและใช้เป็นยาฆ่าแมลงที่มีประสิทธิภาพแม้ว่าไพลิทรินโดยทั่วไปจะถือว่าปลอดภัยสำหรับแมวโดยอาจจะมีพิษเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่ไพลิทรอยหรือสารเคมีที่ใช้กำจัดแมลงที่ถูกสังเคราะห์เลียนแบบสารไพลิทรินและใช้ในการรักษาเห็บหมัดสำหรับสุนัขนั้นไม่ปลอดภัยสำหรับแมวนี่จึงเป็นเหตุผลที่คุณไม่ควรให้แมวใช้ผลิตภัณฑ์กำจัดเห็บหมัดสำหรับสุนัขกับแมวอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าดอกเบญจมาศนั้นจะเป็นพิษต่อแมวเพียงเล็กน้อยแต่ก็ไม่ควรให้น้องแมวเข้าใกล้จะดีที่สุดเพราะแมวบางตัวที่อ่อนแออาจจะมีปัญหาได้และมีแมวบางตัวที่เป็นโรคผิวหนังอักเสบจากการสัมผัสกับดอกเบญจมาศมาแล้วดังนั้นพืชชนิดนี้จึงมักเป็นพืชที่เป็นพิษต่อแมวและขอย้ำว่ายังมีพืชอีกหลายชนิดที่ไม่ปลอดภัยสำหรับน้องแมวดังนั้นหากต้องการให้บ้านของเรามีต้นไม้หรือสวนที่ปลอดภัยสำหรับแมวแล้วก็สามารถเข้าไปดูรายชื่อพืชชนิดอื่นๆได้ที่ลิงก์ใน description เพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับและหากใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถบอกเราได้ทางช่องคอมเมนต์เลยครับและเรายังมีเรื่องราวเกี่ยวกับแมวอีกมากมายที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้
ดังนั้นลองเข้าไปดูคลิปอื่นๆของเรา และอย่าลืมกดติดตามช่องเมียวบ้านเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาใหม่ๆ ที่จะช่วยให้เข้าใจน้องแมวสุดน่ารักมากขึ้นสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ